สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะที่เป็นพวงแล้วก็จะมีสายคล้องแล้วก็มีดอกไม้แบบนี้นะจากคลิปที่แล้วเราสอนไปแล้วสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ทีนี้นะคลิปนี้นะเราจะมาทำสายเพิ่มแล้วก็มาทำดอกไม้ติดนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปสอนทำสตรอเบอรี่ใหญ่นะต้องกลับย้อนไปดูคลิปเก่านะคะคลิปที่สอนทำนะเดี๋ยวเราจะขึ้นการ์ดไว้ให้ สายคล้องนะคะสายคล้องเราจะใช้สีเขียวที่เป็นสีเดียวกันกับกลีบเลี้ยงนะคะก็คือให้มันเป็นสีเหมือนกันไหมชนิดเดียวกันเลยค่ะกับตัวกลีบเลี้ยงส่วนเข็มเราก็ยังคงใช้ 1.5 มิลเหมือนเดิมนะแต่ว่าดอกเราจะเปลี่ยนไปใช้ไหมนะคะที่เป็นคอตตอนวีนัสนะคะส่วนสีก็เลือกสีตามชอบได้เลยนะคะขาวชมพูเฉดไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำสายนะคะทำสายคล้องเราจะถักโซ่นะคะถักโซ่4โซ่จริงๆแล้วคือถัก3แต่ว่าตอนเริ่มแรกเราจะถัก4เพราะว่าเราจะแทงเข็มลงไปที่โซ่แรกนะคะอันนี้เป็นโซ่ที่2แล้วนะคะต่อไปโซ่3แล้วอันนี้ก็เป็นโซ่4จริงๆก็จะใช้โซ่3ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะมันก็นิดหน่อยทีนี้นะคะเราจะถัก F หรือว่า Double Crochet นะคะลงในโซ่แรกนะคะแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงอันนี้เราก็ได้ลายที่1แล้วนะคะแล้วก็ถักขึ้นไปอีก3โซ่แล้วก็ Double Crochet นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปจุดที่แทงเข็มคือตรงนี้นะคะมันจะมี2ห่วงอยู่ตรงนี้แทงเข็มเข้าไปค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงที่อยู่ในลายแรกนะคะเกี่ยวไหมมาตอนนี้เราได้3ห่วงอยู่บนเข็มแล้วนะคะเราก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมลอดอีก2ห่วงนี่ค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ลายที่2แล้วนะคะต่อไปก็3โซ่ทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมนะคะก็คือถักดับเบิลโครเชต์พันหัวเข็มแทงเข็มเข้าไปลอดที่2ห่วงนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงตรงนี้ตอนนี้เราได้3ห่วงอยู่บนเข็มก็เกี่ยวไหมปลดลอดทีละ2ห่วงปลดลอดนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราได้3ลายแล้วนะคะเราจะทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงลายที่50อันนี้เป็น1 2 3ลายนะคะทำแบบนี้จนถึงลายที่50นะเราจะใช้จำนวน50ลายแต่ถ้าใครใช้ไหมหรือว่าใช้เข็มที่แตกต่างจากนี้นะคะให้กะเอาว่าอยากได้ความยาวสายเท่าไหร่นะคะก็คือแล้วแต่เราชอบนะลายสายเขาก็จะไม่ใช่สายที่หนามากนะคะเขาก็จะเป็นลายแบบเล็กๆน่ะมันจะได้ผูกง่ายมัดง่ายนะคะเวลาที่เราจะมัดหรือว่าเอาไปคล้องกับกระเป๋ามันก็จะแบบไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กบางจนเกินไปตอนนี้เราก็ถักจนเสร็จแล้วนะคะได้50ลายแล้วเราจะเหลือปลายไหมไว้ยาวนะคะเพราะว่าปลายไหมเราต้องใช้เย็บติดกับลูกสตรอเบอรี่เดี๋ยวเราจะพักงานไว้ก่อนนะต่อไปเราจะถักดอกไม้เราจะใช้วีนัทคอตตอนนะคะเข็มก็จะใช้ 1.5 มิลเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะที่เราทำไว้แล้วต่อมานะคะเราก็จะเริ่มทำเกสรดอกไม้โดยใช้สีเหลืองก่อนนะคะเราจะเริ่มทำเมจิกริงนะคะใช้ไหมสีเหลืองทำเมจิกริงแล้วเราก็จะถัก 5x หรือว่า5 Single Crochet นะคะลงในห่วงเมจิกริงอันนี้เป็น x ตัวที่1แล้วนะคะต่อไปเป็นตัวที่2ต่อไปตัวที่3ต่อไปตัวที่4ต่อไปเป็นตัวที่5เราก็ดึงนะคะดึงปลายไหมดึงให้มันชิดกันเลยนะคะต่อไปค่ะถักแบบปิดทุกแถวนะคะเราจะ slip stitch เพื่อปิดแถวที่1นะคะโดยการแทงเข็มเข้าไปที่หลักแรกนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะลอดผ่านห่วงทั้งหมดนะคะก็จะได้เป็น slip stitch
ถัก1โซ่ขึ้นไปเพื่อเริ่มแถวที่2ค่ะแถวที่2จะถัก5 V นะคะหรือว่า5 increase V คือการถัก x 2 ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะมันจะทำให้แถวที่2ของเรานะคะได้จำนวน10หลักเราจะทำดอกไม้5กลีบนะคะแถวที่2เราได้10หลักมันก็จะแบ่งเป็น2หลักก็จะเป็น1กลีบอันนี้เป็นตอนนี้เราอยู่ที่หลักสุดท้ายของแถวที่2แล้วนะคะทีนี้นะเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีของกลีบดอกไม้นะคะเราจะแทงเข็มเข้าไปที่หลักแรกนะคะหลักแรกของแถวที่2แทงเข็มเข้าไปเพื่อดึงเอาไหมสีกลีบดอกไม้ที่เราต้องการนะคะเข้ามาสลิปสติชจากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไป4โซ่นะคะแล้วก็ต่อไปนะเราจะถัก treble crochet นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะแทงเข็มลงไปที่หลักเดิมนะคะหลักเดิมที่เราสลิปสติชไว้นะคะเกี่ยวไหมเข้ามานะตอนนี้เราได้4ห่วงอยู่บนเข็มแล้วนะคะเราจะปลดทีละ2แต่ว่าเราจะยังไม่ปลดทั้งหมดนะคะเราจะเหลือไว้สุดท้ายแล้วก็ปลดอีก2ตอนนี้เราเหลือไว้นะคะเพื่อที่จะรวบห่วงพร้อมกันทีหลังนะทำเหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงไปที่เดิมเกี่ยวไหมเข้ามานะคะแล้วก็ปลดทีละ2ห่วง2ครั้งแล้วก็เหลือไว้นะคะเหลือไว้ห่วงสุดท้ายแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะแพทเทิร์นเดิมแต่ว่าเป็นหลักถัดไปนะคะแทงเข็มลงไปที่หลักถัดไปแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมนะคะก็คือ treble crochet ทีนี้หลักเดิมนะคะแทงเข็มลงไปที่หลักเดิมปลดทีละ2ปลดทีละ2ห่วงนะคะนี่ค่ะตอนนี้เราก็มีห่วง5ห่วงอยู่บนเข็มนะทีนี้ก็เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เป็นการรวบห่วงทั้งหมดพร้อมกันนะต่อไปเราก็4โซ่ถัก4โซ่แล้วก็สลิปสติชที่หลักถัดไปนะคะเพื่อที่จะเริ่มกลีบใหม่อันนี้เราก็ได้กลีบที่1แล้วนะคะส่วนกลีบ2กลีบ3กลีบ4กลีบ5ใช้แพทเทิร์นเดิมทำซ้ำแบบเดิมก็คือถักขึ้นไป4โซ่ถัก treble crochet ลงในหลักเดียวกันนะลงในหลักเดียวกันกับตอนที่เราสลิปสติชปลดทีละ2ห่วงส่วนห่วงสุดท้ายเหลือไว้รวบพร้อมกัน treble crochet อีกแทงเข็มลงไปที่หลักเดียวกันคือหลักเดียวกันเขาจะมี treble crochet 2ตัวนะคะส่วนหลักต่อไปก็มี treble crochet อีก2ตัวในกลีบดอกไม้กลีบหนึ่งจะมี treble crochet 4ตัวแล้วก็รวบพร้อมกันมันก็จะเป็นกลีบดอกไม้กลีบหนึ่งมันจะทำให้ดอกไม้ของเรานะคะมี5กลีบอันนี้เราก็กำลังอยู่ที่กลีบที่2ทีนี้เราก็สลิปสติชหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถัก C นี่ค่ะเราจะได้กลีบดอกไม้ที่ปลายของเขามนโค้งเพราะว่ามันเกิดจากการที่เรารวบห่วงพร้อมกันปลายมันก็เลยจะมนโค้งก็ให้ทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมไปจนครบ5กลีบเลยนะคะตอนนี้เราก็มาถึงกลีบสุดท้ายกลีบที่5แล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้4โซ่แล้วใช่ไหมคะทีนี้นะเราก็สลิปสติช
ก็คือแทงเข็มลงไปตรงที่หลักแรกตอนที่เราเริ่มต้นกลีบแรกอะค่ะแทงเข็มลงไปจุดนั้นนะคะแล้วก็สลิปสติชหรือว่าถักซีนะคะดอกไม้นะคะเราจะทำประกบกันนะคือดอกหนึ่งมันก็จะต้องใช้ปลายไหมยาวนะคะเพื่อที่เราจะเย็บ2 ดอกประกบกันเป็นดอกหนึ่งนะพอดีมันมี2 ข้างใช่ไหมคะเราก็จะใช้ดอกไม้ทั้งหมดน่ะ4 ดอกพอเย็บประกบกันก็กลายเป็น2 ดอกนะคะซ้ายก็ดอกหนึ่งขวาก็ดอกหนึ่งตรงนี้นะคะต้องมัดให้แน่นนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเปลี่ยนสีใหม่นะเราต้องมัดให้แน่นไม่ให้มันคลายออกให้ทำทั้งหมด4 ดอกนะคะจะทำคนละสีก็ได้ขวาสีหนึ่งซ้ายสีหนึ่งก็ได้ค่ะพอทำดอกไม้เสร็จนะเราก็จะพักดอกไม้ไว้ก่อนนะทีนี้นะคะเราจะนำสายนะคะมาเย็บติดกับสตรอเบอรี่นะคะก็คือใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้มาเย็บติดกับสตรอเบอรี่ส่วนขั้นตอนการเย็บนะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเราเย็บไม่แน่นมันจะหลุดหรือก็หลวมนะคะเพราะว่ามันจะแกว่งไปแกว่งมานะเวลาที่เราเอาไปห้อยนะคะเราต้องเย็บหลายๆครั้งนะคะเย็บให้แน่นทั้ง2 ลูกเลยนะคะเย็บ2 ข้างแล้วก็ซ่อนปลายไหมไว้ข้างในให้เรียบร้อยนะคะพอเราเย็บติดกันทั้ง2 ลูกก็จะได้แบบนี้นะคะก็จะแน่นนะคะดึงก็ต้องไม่หลุดนะต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเย็บดอกนะคะติดกับสายระยะห่างของดอกกับกลีบเลี้ยงนะคะสามารถกะเอาตามชอบได้ค่ะแต่ว่าในที่นี้นะคะเราจะให้ระยะห่างระหว่างดอกกับกลีบเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ4 ลายถักนะคะก็คือลายถักสายที่เราถักไว้ใช่ไหมคะเราก็จะนับขึ้นไป1 2 3 4ลายที่1มันอยู่ติดกับขั้วนะคะมันก็จะประมาณนี้ค่ะสายมันก็จะอยู่ระหว่างกลีบนะคะดอกตำแหน่งข้างล่างจะเป็นแบบนี้ส่วนข้างบนนะสายมันก็จะอยู่ตรงกลีบตรงกลางทีนี้นะให้เราใช้ไหมนะคะปลายไหมที่เราเหลือไว้เย็บดอกฝั่งหนึ่งเย็บติดกับสายให้แน่นก่อนนะคะเพื่อที่มันจะไม่หลุดก็คือเย็บประมาณ 4-5 ครั้งให้มันติดกับสายแล้วก็เป็นการมาร์กตำแหน่งไปด้วยนะต่อไปนะคะเราก็นำดอกนะคะสีเดียวกันนะมาประกบกันทีนี้เราก็จะเย็บ2 ดอกนี้นะคะประกบกันโดยที่เราจะเย็บก็คือแทงเข็มเข้าไปในห่วงที่มันอยู่ชิดกันนะคะดอก2 ดอกนี้ห่วงข้างในนะคะของแต่ละดอกมันก็จะชิดกันพอเราเย็บมาจุดถึงจุดระหว่างตรงนี้นะคะถึงสายมันก็เวลาเย็บก็เย็บทะลุสายมันเลยนะคะสายมันจะได้ไม่โยกไปโยกมาก็คือมันก็สายก็จะติดขอบดอกเลยค่ะทั้งสายด้านล่างด้านบนนะคะเราก็เย็บทะลุสายไปด้วยเลยค่ะสายมันจะได้ติดกับขอบดอกแล้วก็แนบขอบดอกไปด้วยนะคะจะได้ตำแหน่งจะได้ไม่เคลื่อนจากนั้นนะคะเราก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เราก็เย็บด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะตำแหน่งก็เหมือนเดิมตอนนี้เราก็เย็บทั้ง2 ฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราเลือกเป็นขาวกับชมพูอ่อนสามารถเลือกสีตามชอบได้เลยค่ะจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้เราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะเขาก็เป็นสายที่จะเอาไปใช้ห้อยพวงกุญแจก็ได้นะคะห้อยกระเป๋าหรือว่าห้อยหน้ารถยนต์ก็ได้ค่ะกระเป๋าเราก็จะห้อยแบบนี้นะแล้วก็จะคล้องสายกระเป๋าแบบนี้จะเป็นกระเป๋าผ้าหรือว่ากระเป๋าสารกระเป๋าหวายก็ได้ค่ะมันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะ